ดูหนังโป๊ก่อนออกกำลังกายจริงหรือเปล่าฟังดูหมกมุ่นนะฟังด้วยแล้วก็ฟังดูหมกมุ่นเพื่อนมันก็แกล้งกันเฮ้ยของมึงเป็นอย่างนี้นะของมึงเป็นอย่างนี้อย่างที่เดินมาเอาตีกันอะไรก็มันไม่มีอารมณ์ทางเพศไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกตื่นเช้ามามันก็ไม่ได้เคารพธงชาติแบบปกติ1ลง2แต่ดิป๊าโนน่ามีแฟนอย่างเงี้ยเล่นกีฬาหรือเปล่าเล่นกีฬาหรือเปล่าAnd welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับมิกกี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อหนุ่มคนนี้นะคะเขาเป็นหนุ่มหุ่นแซ่บเพราะเขาเนี่ยเป็นฟิตเนสโค้ชแล้วก็เป็นผู้นักโภชนาการเรียนทั้งด้านฟิตเนสกับนิวทริชั่นจะเป็นโค้ชทางด้านฟิตเนสก็คือออกกำลังกายแล้วก็นิวทริชั่นก็คือเรื่องโภชนาการฟิตเนสกับเซ็กส์มันเรเลทกันมันเชื่อมโยงกันยังไงวันนี้มาดูกันค่ะดูหนังโป๊ก่อนออกกำลังกายจริงหรือเปล่าฟังดูหมกมุ่นนะฟังด้วยแล้วก็ฟังดูหมกมุ่นไม่ได้ดูทุกครั้งแต่ดูครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่รีบเรามีเวลาช่วยให้มีฮอร์โมนโดปามีนก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขแล้วก็เพิ่ม arousal เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ดีถ้าวันไหนทิชาไม่มี motivation ในการออกกำลังกายทิชาก็เพิ่ม arousal แต่ดูแล้วอย่าไปทำอะไรนะดูเฉยๆดูเฉยๆเราไปทำแล้วโอเคตอนนี้คือสามารถเอาความอยากชักไปพุชอัพแทนความอยากในการทำสิ่ง active proactive ดูหนังโป๊แล้วมันมีความ arousal หรือความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ช่วยตัวเองนะนี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นโอเคฉันกำลังจะต้องออกกำลังกายงั้นฉันไปออกกำลังกายแต่มันก็จะมีคนที่แบบดูแล้วห้ามใจตัวเองไม่ไหวฉันนี่แหละคือเขาเปิดหนังโป๊เพื่อดึงอารมณ์ตัวเองขึ้นมาหน่อยเพื่อดึงฮอร์โมนแต่ไม่ได้ทำอะไรนะว่าจะทำอะไรแล้วมันถึงไคลแม็กซ์แล้วมันเสร็จแล้วมันจะขี้เกียจวิธีการดูหนังโป๊ก่อนออกกำลังกายต้องทำยังไงเอาแค่รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคฉันมีอารมณ์ arousal แล้วประมาณ1 ชั่วโมงนานไป 5 นาทีจะบ้าเหรอนั่นคือครึ่งหนังโป๊แล้วนะกรอดูโอเคดูเท่าที่แบบเฮ้ยฉากนี้มันทำให้เรามี arousal มีอารมณ์มากโอเคไปออกกำลังกายก่อนเอาจริงๆนะฉันเชื่อว่าคนที่ดูตอนนี้เปิดหนังโป๊อยู่หลายคนกำลังเปิดไปด้วยดิฉันว่าน่าลองในการลองครั้งหนึ่งไม่เคยลองใช่ไหมไม่เคยใครจะไปคิดอันนี้คือตอนแรกผมไม่รู้พอมีวันหนึ่งว่างๆว่ะอ่ะลองเข้าไปดูแต่ต้องรีบออกกำลังกายว่ะเดี๋ยวไม่ทันก็ไม่ทำอะไรก็ไปออกกำลังกายเฮ้ยกำลังกายดีว่ะก็ลองอีกมันก็กลายเป็น hypothesis ขึ้นมาว่าการดูหนังโป๊มันเพิ่ม arousal level เพิ่มฮอร์โมนโดปามีนพอเราไปออกมันก็ไม่แปลกใจที่เรามีความสุขกว่าเรามีแรงกระตุ้นมากกว่าเชื่อว่าถ้าเกิดใครอยากลองได้นะแล้วมาคอมเมนต์กันว่าเป็นยังไงหลังจากดูเนี่ยต้องร้อยตั้งไปออกกำลังกายหรือไม่ตั้งไปออกกำลังกายอะคือคนออกกำลังกายเนี่ยผู้ชายส่วนมากเขาจะใส่กางเกงรัดรูปอยู่แล้วข้างในมันตั้งไม่ได้อยู่แล้วล่ะมันรัดถูกรัดมันก็กดลงกว่าจะไปถึงยิมอะมันคงจะไม่อยู่ถึงไปถึงนั่นหรอกที่ลืมบอกคือผมยิมอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นแล้วผมขึ้นดูในห้องเสร็จปุ๊บผมก็เดินลงมาไม่ถึง1 นาทีและอีคนที่เหลือที่มันตั้งไปฟิตเนสดูว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดคนเขามีคู่อะเขาสามารถมีเซ็กครึ่งหนึ่งแล้วไปออกกำลังกายครึ่งหนึ่งเป็นยังไงครับไม่เสร็จไงมีเซ็กพอแบบพอหอมปากหอมคอแล้วก็ออกไม่ทันให้หลังมันห้ามใจได้เหรอI don't know ก็เผื่อบางคนเขาแบบไม่เน้นแบบมือตัวเองอันนั้นไม่เคยลองเลยไม่รู้เพราะไม่มีครึ่งกลางไม่เคยลองให้ดูนะคะ เลยไม่รู้แล้วมาบอกคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ใช่เห็นว่าพ่อยูอ่ะให้เงินยูไปเที่ยวอาบอบนวดตอนเด็กๆจริงเหรอเป็นวิธีการสอนวิธีหนึ่งอันนี้ไม่รู้แม่ดูอยู่ป่ะแม่อาจจะไม่รู้แม่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนแม่ไม่น่าจะรู้โอเคไม่เป็นไรครับแม่เหมือนเขาอยู่โรงเรียนชายล้วนมาแล้วเราก็อยู่เมืองนอกก็ไม่มีอ่างไม่มีเล้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับมาเมืองไทยเขาก็ฝากลูกไปด้วยเพื่อนพ่อเขาไปเที่ยวกันแต่ถ้าดื่มเหล้าอย่างเงี้ยผมไปกับพ่อได้แต่ถ้าไปเที่ยวผู้หญิงผมไม่ได้ไปกับพ่อเพราะเดี๋ยวแม่ตีหัวพ่อเนาะ ด้วยความที่โตเมืองนอกอยากรู้ว่าสังคมตอนนั้นเป็นยังไงจุดหนึ่งแรกที่เราไม่ได้เคยเรียนโรงเรียนชายล้วนเมืองไทยพอไปถึงนู่นก็PE เสร็จก็อาบน้ำปนกันกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยจะเขินกูก็เขินไม่ได้เพราะทุกคนอาจเดี๋ยวหาว่าเป็นหรือเปล่าไม่กล้าอาบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนมันก็แกล้งกันเฮ้ยของมึงเป็นอย่างนี้นะของมึงเป็นอย่างนี้อย่างที่เดินมาเอาตีกันอะไรก็มีมันก็จะมีผู้ชายบางคนที่แบบก็ช่วยตัวเองแต่ไม่ใช่ในกลุ่มตรงกลางกลุ่มอย่างนั้นนะเขาก็ไปของเขาอะไรอย่างเงี้ยคิดยังไงที่สังคมไทยบอกว่าตอนมีอารมณ์ให้ไปเตะบอลให้ไปออกกำลังกายมองได้2 มุมนะมุมแรกมันอาจจะคือธีโอรีที่เราพูดกันตอนแรกก็ได้ว่าคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณไปเล่นกีฬาอาจจะเล่นดีขึ้นส่งไทยไปทีมชาติ อันที่2ผมมองว่ามันเหมือนคุณหิวข้าวแล้วคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวอะพอเขาถามว่าคุณมีอารมณ์แล้วเขาให้กอขอคองอมันเป็นอะไรที่แปลกตรงที่ว่าทุกคนแมนไม่เหมือนกันไงผมว่ามันควรจะเป็น open answer ที่แบบว่าเติมคำในช่องว่างถ้าคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณจะทำอะไรแล้วทีนี้คุณครูก็จะย้อนกลับไปดูว่าโอเคในห้องเขาหรือว่ากลุ่มเด็กวัยเนี้ยมีความคิด1 2 3 4 5แบบนี้เห็นว่ายูเล่นกีฬาฟิตเนสขนาดเนี้ย
แข็งแรงอยากถามว่า sex drive libido ของยูแข็งแรงด้วยไหม libido หรือว่า sex drive เนี่ยความต้องการทางเพศเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยสภาพแวดล้อมหรือแม้กระทั่งสุขภาพคุณเองถ้าคุณอยู่ใน healthy range หมายความว่าปริมาณไขมันอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่มากเกินหรือไม่น้อยเกินคุณก็จะมี optimal level of libido หรือว่า sex drive อย่างถ้าใครที่แบบฟิตมากๆแล้วแบบผอมแห้งลีนแบบไขมันแบบต่ำกว่า10อย่างเงี้ยlibido คุณดาวนะผมเคยตอนสมัยเรียนเราแบบเข้าแบบฟิตเนสไงเราก็เฮ้ยคุมอาหารช่างทุกอย่างออกกำลังกายทุกวันคาร์ดิโอเยอะๆ sex drive มันลงเพราะตอนนั้น body fat เราแบบ 8% อย่างเงี้ยมันไม่มีอารมณ์ทางเพศไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกตื่นเช้ามามันก็ไม่ได้เคารพธงชาติแบบปกติแต่นั่นคือวัย20 กว่าเนี่ยนะหรือถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียอย่างเช่นinflammation ในร่างกายอักเสบในร่างกาย ถูกต้องร่างกายคุณก็ไม่สามารถมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ตามปกติเท่าที่ควรคิดว่าการที่ตัวเองฟิตน่ะสามารถมีเซ็กได้นานขึ้นความอดทนความอึดในเชิงของกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆที่โอ้ยanalyze เยอะเอาแบบว่าเพื่อเลยค่ะเพื่อปั๊บเลยแต่ต้องเข้าใจถ้าผู้ชายอย่างเงี้ยบางทีเฮ้ยตื่นเต้นถ้าเสร็จเร็วมันไม่ได้เกี่ยวกับการมีกล้ามเนื้อเยอะไม่เยอะเพราะมันคือจุดตรงนั้นที่คุณไม่สามารถเล่นได้อยู่แล้วถ้าเกิดทุกคนมีความเซนซิทีฟเท่ากันตรงจุดของเขาแล้วคนหนึ่งฟิตกว่าคุณคิดว่าเขาจะอยู่ได้นานกว่าไหมผมว่าไม่เสมอไปทำไมอ่ะเพราะอิงจากการหมุนเวียนของร่างกายเนี่ยยิ่งมันเซอร์คูลเลตดีอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งมีความเซนซิทีฟที่เพิ่มมากขึ้นแต่นั้นไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ออกกำลังกายเพราะคุณอยากจะอึดนานขึ้นมันก็ไม่ใช่ถ้าเกิดมีเซ็กบ่อยๆมันถือนับเป็นออกกำลังกายได้ไหม exercise physical activity exercise คือการขยับร่างกายที่มีแบบแผน physical activity คือการขยับร่างกายที่ไม่มีแบบแผนสมมติติชาเดินจากที่จอดรถมาสตูเนี่ยไม่มีแบบแผนหรอกโอเคฉันจะเดินไปกลับให้ได้5 กิโลนะฉันจะมีเซ็กซ์3 เซตเซตละ10 นาทีไม่ใช่ถูกไหมแต่ exercise มันคือการทำกิจกรรมที่มีแบบแผนแล้วถ้าเกิดเราเริ่มทำเซ็กแบบมีแบบแผนนะต้องการ5 ท่ามีแบบแผนเซตละ30ช่วยบอกนะท่าหนึ่งที่โคตรเหนื่อยสำหรับผู้หญิงนะคือท่าตอนนี้ผมร้อนแล้วท่านี้คือโคตรเหนื่อย30 เซต1 2 3 4อันนี้จะบอกว่าอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นถ้าเกิดคุณสควอตคุณออกกำลังกายมาคุณก็ทำได้ดีกว่าคุณก็จะล้าน้อยกว่าผู้ชายน้องล่างน้องล่างแล้วถ้าคุณจะเพื่อประหยัดแรงคุณก็ค้างเฉยๆใช่ป่ะเราก็นอนแล้วเราก็จะกรูดบริดจ์ขึ้นมาให้แทนโอเคเราก็2 3 1ลง2ต้องรอแล้วฉันต้องอยู่สควอตคุณก็ค้างไว้อย่างนั้นเลยก็สลับกันเหนื่อยชิบมันก็จะไม่เป็นแค่ physical activity แล้วได้ข่าวว่าคนที่ take steroid เล็กมีส่วนไหมเวลาเราฉีดสเตียรอยด์เข้าไปเนี่ยมันก็จะผลิตฮอร์โมนต่างๆขึ้นมาที่ร่างกายมันเจอแล้วมันรู้สึกว่ามันมีฮอร์โมนเข้ามาแล้วฉันก็ไม่ต้องผลิตพอฉันไม่ผลิตปุ๊บอวัยวะทางเพศเรามันก็จะเล็กลงอวัยวะทางเพศของเราหรือช่วงตอนนั้นของเราที่จริงมันทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนด้วยแต่พอมันมีฮอร์โมนอื่นเข้ามามันก็งั้นฉันพักนะมันก็ไม่ต้องทำงานมันเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะอาจจะมีการห่อลงไม่อยากใช้คำว่า deformity เล็กลงแต่ว่ามันก็อาจจะมีส่วนส่งผลทำให้มันไม่ได้ใช้งานแต่ถ้าเคสที่แย่ที่เคยมีไม่ใช่ผู้ชายนะคือผู้หญิงนะเขาเนี่ยใช้ฮอร์โมนฉีดเข้าไปเพื่อจะได้ยกหนักขึ้นมีกล้ามเสร็จปุ๊บโอเคก็ยกหนักขึ้นแต่ไออวัยวะทางเพศหรือคลิทอริสของเขาเนี่ยมันเกิดการไฮเปอร์โทฟีหรือว่าการขยายใหญ่ขึ้นของกล้ามเนื้อตรงนั้นจนสุดท้ายแล้วก็แปลงเพศเป็นผู้ชายเลยเคยเห็นมีคนโชว์ให้ดูเขาเป็นเจ้าของคลิทอริสนั้นด้วยมันจะขยายขึ้นเรื่อยๆอยากเห็นน่ะ I thought it was a Jew อะ พอผู้หญิงมีอารมณ์อ่ะมันก็มีการพองตัวขึ้นมานิดนึงแต่มันไม่ถึงขั้นเห็นชัดไงคนเลยไม่นับแต่ที่จริงมันฟังก์ชันเหมือนกันมันก็มีประสาทสัมผัสแต่มันเป็นคลิทอริสที่ใหญ่ขึ้นมันไม่กลายเป็นจูนะไม่ได้อย่างนั้นมันกลายเป็นตัวคลิทอริสที่มันมีอยู่แล้วแต่มันใหญ่ขึ้นใช่คุณเคยฉีดสเตียรอยด์ไหมไม่เคยกล้าพูดเลยไม่เคยมันไม่ได้มีความจำเป็นกับเราหน้าที่ของเราในการออกกำลังกายคือเพื่อให้มีสุขภาพดี performance ในการเล่นกีฬาและทำกิจกรรมต่างๆได้ดีไม่ใช่ต้องมีกล้ามใหญ่เพื่อให้คนมาจัดแล้วเฮ้ยโอ้โหกล้ามแม่งทุกลายกล้ามเนื้อสวยไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเกิดผู้หญิงมีประจำเดือนควรออกกำลังกายไหมก่อนมีประจำเดือนหรือไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไงถ้าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วเนี่ยคุณก็อาจจะมีร่างกายที่พร้อมในการออกกำลังกายช่วงมีประจำเดือนได้มากกว่าเช่นในช่วงแรกของการมีประจำเดือนเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถออกกำลังกายที่มันมีความทนทานได้มากขึ้นจริงๆผมมีอีบุ๊กเขียนเนี่ยก็จะเขียนในเรื่องของ menstruation cycle ตรงนี้ด้วยว่าแต่ละช่วงแต่ละเฟสของการมีประจำเดือนคุณจะออกกำลังกายแบบไหนอีกอย่างหนึ่งเสียเลือดเยอะๆก็ต้องกินอะไรที่มันช่วยทดแทนตรงนั้นอย่างเช่นไอรอนก็จะช่วยได้กินตับท่านเลยกินตับเหรอกินตับอะไรอะตับหมูตับไก่กินตับกันนะคะคนละตับนะคะ Fun fact
ประโยชน์ของการออกกำลังกายระหว่างมีประจำเดือน รู้หรือไม่การที่ผู้หญิงออกกำลังกายระหว่างมีประจำเดือนนั้นมีประโยชน์กว่าที่คิดอย่างแรกคือช่วยให้เรา enjoy กับชีวิตประจำวันในช่วงที่มีอาการ PMS ได้ง่ายขึ้นเพราะช่วงก่อนและระหว่างมีประจำเดือนระดับสารเซโรโทนินจะลดลงพร้อมๆกับฮอร์โมนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ส่งผลให้เรามีอาการสวิงหงุดหงิดง่ายอ่อนเพลียไม่อยากทำอะไรแต่การออกกำลังกายจะช่วยบูสต์สารเอนโดรฟินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขโดยจะหลั่งมากขึ้นและช่วยบรรเทาอาการกลุ่ม PMS ได้ทำให้เราแฮปปี้ง่ายขึ้นประโยชน์อีกหนึ่งข้อมีบอกไว้ผ่านงานวิจัยของดร. Georgie Brunwells เปิดเผยว่าการออกกำลังกายสามารถลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้และยังทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอีกด้วยมีอะไรบ้างที่คนมาเข้าใจผิดเกี่ยวกับการออกกำลังกายต้องทำนานๆผมคิดว่าคนส่วนมากเวลาแบบจริงๆมันต้องทำเร็วๆและ intense คือต้องเข้าใจว่าคนส่วนมากไม่มีเวลานานแล้วคนส่วนมากไม่ออกกำลังกายทีนี้ถ้าคุณจะเจือนเวลาในชีวิตคุณเนี่ยมาออกกำลังกายคุณไม่อยากจะให้มันชั่วโมงหรอกคุณอยากให้มัน15 20 30นาทีเพราะฉะนั้นยิ่งเวลามันสั้น intensity มันต้องเพิ่ม short duration high intensity เพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดในช่วงเวลาที่คุณมีแต่แน่นอนว่าคนส่วนมากเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยไม่หนักพอที่จะทำให้ผอมนะเพราะฉะนั้นเราต้องหันไปหาเรื่องโภชนาการถูกไหมเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เลยมันเป็นกับการกินซึ่งการกินมันง่ายกว่าเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนกินอาหารแต่ไม่ใช่ทุกคนออกกำลังกายแต่การที่คุมอาหารเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพเหมือนกับการออกกำลังกายนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าอาหารจะสำคัญ 80% อะไรก็ตามแต่มันก็จะไม่ให้ประโยชน์อย่างที่คุณออกกำลังกายแล้วคุณได้เปรียบตอนที่ยังไม่มีลูกตอนที่แบบ single and out there มีเซ็กซ์ที่แตกต่างกันไหมเหมือนกับว่ามันชีวิตเซ็กซ์มันเป็นยังไงเธอก็เนี่ยก่อนมีลูกผมก็ไม่ใช่คือผมไม่ได้เป็นคนแบบไม่ได้เป็นคนเที่ยวไม่ได้ดื่มไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้เที่ยวเล่นกีฬาออกกำลังกายมาโดยตลอดแล้วก็ไม่ได้หมกมุ่นกับผู้หญิงรู้สึกว่าก่อนและหลังไม่ได้ต่างกันคิดว่าต่างกันแค่ไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนี้เวลามีลูกไม่แต่หมายถึงว่ามันจะมีเวลาว่าลูกนอนแล้วหาเวลาให้ตัวเองเช่นไปดูหนังโป๊ไปมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ยดูไปออกกำลังกายไงตอนออกกำลังกายดูแล้วเธอดูเพื่อไปออกกำลังกายเธอไม่ได้ดูเพื่อกอล์ฟไงแล้วมีโมเมนต์ของตัวเองตอนไหนตอนมีลูกหาโมเมนต์ให้ตัวเองตอนลูกหลับก่อนลูกตื่นลูกไปโรงเรียนเนี่ยโมเมนต์ตัวเองเนี่ยลูกอยู่โรงเรียนตารางชีวิตผมตามเขาเลยคือในอนาคตถ้าเกิดเราไปเจอพาร์ทเนอร์มันมีเกณฑ์ของลูกมาเกี่ยวมากน้อยแค่ไหนสำหรับผมคือลูกคือ priority อยู่แล้วยังไงก็ตามต้องลูกเป็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะใครอะไรยังไงก็ต้องเอาลูกมาก่อนเรามีการสอนแบบ basic sex education ไหมหรือมีแพลนวันหนึ่งที่จะคุยกับลูกเราอย่างไงด้วยความที่โอเคเราก็เห็นทั้ง western culture Thai culture ความแตกต่างสิ่งที่มันเกิดขึ้น western มัน open แค่ไหนแล้วพอมาเมืองไทยมันก็ไม่ได้ open ขนาดนั้นทำให้เกิด consequence 1 2 3ตามมาแต่ open มากๆมันก็มี consequence 1 2 3ข้อได้เปรียบก็คือเราก็สามารถเอาสิ่งที่ดีของ western culture และไทย culture ผู้หญิงเมืองนอกเนี่ยผมไปนั่งเรียนเนี่ยโนบรากันไปเรียนเราเห็นหัวนมจนเป็นเรื่องปกติอะก้มไปกางเกงในโผล่แต่ถ้าเป็นเมืองไทยเฮ้ยไม่ได้ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เมืองไทยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าการที่สอนให้เป็นผู้หญิงแบบต้องระวังนะต้องนั่งอย่าไปผู้หญิงบางทีอยู่เมืองนอกเฮ้ยแม่งนั่งแหกขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าผู้หญิงไทยก็พูดถึงเราหรือเปล่าไม่คนที่ไม่เคยมีลูกอะมันจริงไหมว่าลูกกลายเป็นความรักที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนแบบว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนมันจริงไหมมันเป็นแบบนั้นไหมมันเป็นความรักที่แบบจะทำอะไรก็ได้ยังไงพ่อก็รักหนูแบบเป็น unconditional love ของจริงที่เรารู้สึกว่าคนมีลูกเขาจะเข้าใจเคยเห็นเด็กร้องไห้แบบอยากจะส่งมันคืนแต่ไม่รู้จะส่งคืนอะไรเพราะลูกเรามีไหมคนมาเห็นลูกเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอยากมีลูกเพราะเด็กมันจะน่ารักจะเล่นใช่แต่ผมก็จะบอกแต่คุณต้องเห็นเวลาร้องด้วยนะซึ่งจริงๆถ้าคุณรับข้อไม่ดีได้ข้อดีมันคือโบนัสทำไมถึงไม่มีพี่เลี้ยงเราเป็นคนทำเขาขึ้นมาเราก็ต้อง take responsibility ตรงนั้นโอเคมันจะมีบางบ้านที่สะดวกแบบนั้นแต่อันนี้คือในมุมมองความเห็นส่วนตัวของผมที่ผมรู้สึกว่าโอเคลูกคุณต้องดูแลเองไม่ว่าคุณจะต้อง sacrifice อะไรก็ตามเรื่องเวลางานโชคดีที่สามารถขยับตารางงานตามตารางเรียนลูกได้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เวลาตรงนั้นแล้วจริงๆมันแค่10 ปีแรกเท่านั้นเองสุดท้ายเขาเลย10 ปีคุณจะมาย้อนมีเงินย้อนไปตอนเขา5 ขวบได้ไหมมันก็ไม่ได้มีคนมาให้5 ขวบเหมือนกันมันก็ไม่เหมือนกันถ้าเกิดมีผู้ชายมาจีบอย่างเงี้ยยูจะเป็นพ่อประเภทไหนไม่บังคับแต่คือพ่อแม่มีหน้าที่แค่ไกด์แดนซ์ให้เขาแนะนำยังไงลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคือถ้าเกิดสมมติว่าลูกเราบอกว่าแดดดี้ป๊าโนน่ามีแฟนอย่างเงี้ยเล่นกีฬาหรือเปล่าไม่เพราะหนึ่งคือผมเล่นกีฬาครอบครัวเล่นกีฬาลูกก็เล่นกีฬาคนเล่นกีฬาเขาจะมีดิสซิปลินอีกแบบหนึ่งไม่ใช่คนไม่เล่นกีฬาไม่มีดิสซิปลินนะส่วนตัวเรามองว่ามันสามารถโชว์คาแรคเตอร์ให้กับเราได้เพราะว่าการเล่นกีฬาทุกคนมันไม่ใช่เล่นวันเดียวแล้วได้ไงมันคืออย่างน้อยมันได้โชว์สักคาแรคเตอร์หนึ่งว่าเธอยังมีความอดทนและรอได้เพราะว่าผลที่มันออกมาไม่ใช่วันต่อวันเราจะสอนเขาเรื่องเพศยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเขาอยู่ในเอจที่เป็นวัยรุ่นนะมิกกี้ถ้าในเรื่องการเจริญเติบโตอย่างเช่นมีประจำเดือนต่างๆเนี่ยต้องเป็นทางแม่เขา
เป็นคนสอนมากกว่าเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นในเรื่อง sex education คือตอนสมัยผมอยู่อเมริกาเนี่ยบางทีแบบ prom night เราไปรับผู้หญิงพ่อแม่ผู้หญิงเขาก็จะบอกเราพามาส่งกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ตามนั้นคือไม่ได้แบบว่าพากันหนีนอกเวลาหรืออะไร มันจริงเด็กดีจริงๆ คือเราพูดเรายื่น rules ให้แล้วคุณสามารถอยู่ใน rules ของเราประมาณนี้ได้ไหมคือเราอยากให้เขาเป็นคนแรกที่ถ้ามีอะไรไม่ว่าเรื่องไหนเขาสบายใจที่จะมาคุยกับเราถ้าสมมติผมมีปัญหาผมก็จะคุยกับพ่อแม่ก่อนไม่ว่าจะปัญหาเรื่องอะไรก็ตามลูกโตแล้วเลือกผู้ชายให้ลูกได้1 คนมีคนไหนไหมที่แบบเป็นเนี่ยถ้าเกิดเลือกสมมติว่า เดวิดเบคแฮมได้ไหมผมชอบคนรักครอบครัวแค่รักครอบครัวเราดูรู้ว่าคุณทวีตพ่อแม่คุณยังไงคุณก็จะทวีตลูกเราแบบนั้นเพราะอย่างสมมติเราวัยรุ่นเราไปเจอผู้หญิงเราก็จะว่าเขาก็คือลูกสาวของ ใครสักคนใครสักคนแล้วถ้าเขาเป็นลูกเราคือเราต้องมอง2-3 มุม ไม่เซนดีเนาะผู้ชายนั้นเดย์จะมาคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ส่วนมากถ้าเกิดเราเจอผู้หญิงถ้าเกิดบางคนเขาเจอกันโอ้อีนี่กูจะเอาคนนี้แต่เป็นการคิดว่าคนนี้ที่เราอยู่ต่อหน้าเขาเขาเป็นลูกของใครสักคนถ้าเราทำอะไรไม่ดีกับเขาแล้วถ้าคุณเป็นพ่อแม่เขาคุณจะรู้สึกยังไงคือเมื่อก่อนผมไม่ใช่ผู้ชายแบบไม่ใช่ผู้ชายไม่ดีที่ไปทำอะไรกับผู้หญิงเรื่อยเปื่อยพอมีลูกสาวผมก็ไม่ได้กลัวบาปเท่าไหร่กี่คนวะที่สามารถพูดสิ่งนี้ได้มันมีความสบายตัวบางอย่างเนาะโหฉันก็ไม่รู้สึกผิดอะไรเลยอ้าวทั้งกองขำถ้าเกิดสมมติว่าโนล่ามาดูเทปนี้ในอนาคตได้เขาโตขึ้นเนี่ยอยากจะบอกเมสเสจอะไรบอกอะไรกับเขาเอาจริงๆพ่อแม่รักลูกอยู่แล้วไม่ว่าลูกจะดีจะไม่ดียังไงก็ตาม แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ได้แค่แนะนำชี้ทางให้เขาจะเลือกทำหรือไม่เราเปิดประตูให้เขาเห็นแหละทั้งหมด10 ประตูคุณจะเข้าประตูไหนอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณหากคุณเข้าไปแล้วมีปัญหาอะไรก็อยากให้เราเป็นคนแรกเราหมายถึงครอบครัวนะเป็นคนแรกที่เขามาหาโอเคค่ะฝากช่องทางการติดตามค่ะถ้าเกิดคนอยากจะฟิตมากขึ้นเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ไหนหรือว่าจะมีคอร์สอะไรไหมได้ก็จริงๆตอนนี้มีอีบุ๊กนะอีบุ๊กผมเขียนมาทั้งหมด8 เล่มก็จะมีตั้งแต่คน8 เล่มอยู่คนเดียวว่างๆก็เขียนอีบุ๊กเล่นจะมีสำหรับคุณผู้หญิงสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุพนักงานออฟฟิศคนที่อยากลดน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อทั้งหมดมันก็จะเป็นมันไม่ใช่อะไรที่ฉาบฉวยผมชอบอะไรที่มัน sustainable แล้วก็จะมีในส่วนของมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกาแฟชาเพิ่มการเผาผลาญแล้วก็ช่วยเพิ่ม energy เพิ่มความ active ชื่ออะไรคะMix ครับ Mix นะคะเดี๋ยวขึ้นในตรงนี้นะถ้าเกิดใครสนใจอีบุ๊กของเขานะคะมี8 เล่มด้วยกันไปดูว่าอะไรเหมาะสมกับคุณเนาะที่ผ่านมาหลายคนคิดว่าออกกำลังกายเพื่อต้องให้หุ่นดีแต่มันมากกว่านั้นมันคือความรู้สึกดีจากข้างในให้แบบเฮลตี้ทั้งกายและใจทุกคนมันลิงก์กันเนาะแนะนำเลยว่าอยากให้ทุกคนออกกำลังกายเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็ฝากไปติดตามนิกกี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ see you next time บ๊ายบายครับขอบคุณครับสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence ผมเคยเป็นฝีที่ก้นตอนเล่นกีฬาเยอะๆยาวเลยเรื่องใหญ่เลยต้องให้หมอกรีดออกเล่นกีฬาไม่อาบน้ำทำไมไปเรียนต่อเลยไงเรียนมหาลัยฝีต้องใหญ่ขนาดไหนที่มันอยู่ไม่ได้เลยก็ผมมีรุ่นน้องเฮ้ยมึงดูให้กูหน่อยดิเราโอเพ่นไงเราไม่ได้มาห่วงก้นโอเพ่นมากเธอดูฝีฉันหน่อยได้เฮ้ยมึงถ่ายรูปมาด้วยนะแต่ไม่ต้องติดฟิลเตอร์นะจะได้เห็นชัดๆว่ามันอักเสบหรือยังใครฟิลเตอร์ถ่ายฝีให้ฟิลเตอร์ให้ฝีมันสวยขึ้นก็ดูเฮ้ยมันอักเสบงั้นมึงพากูไปโรงพยาบาลเลยเพราะขับรถไม่ได้ไงแม่งอย่างเงี้ยหรอแล้วทำไงเขาทำไงเขาก็หมอก็ฉีดยาชาถ้าเกิดต้องฉีดยาชาคือไม่แค่เอาฝีออกมาไม่ได้เลยหรอมันต้องกรีดฉีดยาชาแล้วกรีดมันก็น้ำเหลืองไหลออกมาเพราะเขามีจอให้เราดูด้วยไงเราได้เห็นตอนเขาเอาฝีเราออกเรียลไทม์ใช่แล้วที่อเมริกามีที่ฉีดตูดไหมไม่ใช่ทิชชู่ผมว่าส่วนหนึ่งมันคืออันเนี้ยมันไม่มีจะให้เราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วไปชาวเวอร์มันก็ดูลำบากไปเรียนกลับหอมาชาวเวอร์มันก็ลำบากไง